เอาเคยมาแล้วเหรอเคยมากับใครเอามาก่อนครับ ขอส้มแล้วก็ขอถ้วยเปล่าเพราะให้เราไปเอาทำไมน้ำมันหนีจัง แบบข้นกะทิปะแบบเป็นกะทิข้นๆฝนตกหนักตกหนักแบบ100%ตอนแรกแดดเปรี้ยงเลี้ยงลูกพยากรณ์ก่อนเด็ดเผ็ดกลางไม่ค่อยเผ็ดมาก กะเพราไข่มันเกาหลีเลย อืม
อไหมเฮ้ยไปตักท้ายๆดิมันจะล้นตักแถวนี้ก่อนอบไว้กินได้ ลองกินดูนะ อ่ะ นี่ไม่อร่อยผมก็ให้แม่กินนะหล่นเลย